สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบติดตามความเคลื่อนไหวลึกๆของโครงสร้างโลกดิจิทัลรับรองว่าวันนี้มีเรื่องน่าสนใจมาฝากแน่นอนครับวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่9สำคัญทางกฎระเบียบของ Pi Network มันอาจจะเป็นเรื่องที่มีความเฉพาะทางหรือดูเป็นเทคนิคจ๋าไปสักนิดแต่เชื่อเถอะครับว่ามันสำคัญมากๆเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆแกะรหัสและไขข้อข้องใจเหล่านี้ไปพร้อมๆกันครับเอาล่ะครับเพื่อให้เห็นภาพรวมว่าเรากำลังจะไปทิศทางไหนนี่คือประเด็นหลักๆที่เราจะมาลุยกันในวันนี้ครับเริ่มตั้งแต่ก้าวใหม่ของ Pi Network ไปทำความรู้จักว่า DTI คืออะไรดูกลไกการแยกประเภทสินทรัพย์ดิจิทัลทำไมมาตรฐานระดับสากลถึงสำคัญนักและปิดท้ายด้วยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจริงต่อระบบนิเวศครับมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกของเรากันเลยครับกับก้าวใหม่ที่น่าจับตามองของ Pi Network ปกติแล้วเนี่ยข่าวในวงการคริปโตที่ทำให้เราตื่นเต้นมักจะเป็นข่าวใหญ่ๆหวือหวาหวาอย่างการลิสต์เหรียญเข้ากระดานเทรดใช่ไหมครับแต่สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้มันเป็นเหมือนเหตุการณ์สำคัญที่ค่อนข้างเงียบเชียบเลยแหละครับถ้าเอาไปเทียบกับข่าวประกาศใหญ่โตอื่นๆแต่นี่แหละครับคือการวางโครงสร้างพื้นฐานของจริงที่ส่งผลต่อการเติบโตในระยะยาวข้อมูลที่เราได้รับมาก็คือทาง Pi Network ได้รับรหัสการยืนยันตามมาตรฐาน ISO 24165อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการรับรองนี้ผ่านทางมูลนิธิที่ชื่อว่า Digital Token Identifier Foundation หรือ DTIF ครับรหัสนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขสุ่มๆนะครับแต่มันคือการได้รับการยอมรับและมีตัวตนในระดับมาตรฐานสากลเลยทีเดียวฟังดูมีแต่ตัวย่อเต็มไปหมดใช่ไหมครับงั้นเรามาเจาะดูกันต่อในส่วนที่2เลยครับว่าเจ้า DTI นี่มันคืออะไรกันแน่ DTI ย่อมาจาก Digital Token Identifier ครับถ้าจะให้อธิบายง่ายๆมันก็เปรียบเสมือนเลขประจำตัวประชาชนสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นแหละครับเป็นระบบระบุตัวตนที่มีความเฉพาะตัวออกแบบมาโดยอิงจากกรอบการทำงานของมาตรฐานระดับนานาชาติอย่าง ISO 24165 แบบเป๊ะๆเพื่อให้สินทรัพย์แต่ละตัวบนบล็อกเชนสามารถถูกจดจำและตรวจสอบได้อย่างถูกต้องครับและภาพนี้ก็อธิบายความสำคัญได้อย่างชัดเจนเลยครับลองนึกถึงโลกการเงินแบบดั้งเดิมหรือสถาบันการเงินดูนะครับเขามีรหัสเฉพาะสำหรับระบุหลักทรัพย์สินต่างๆอย่างแม่นยำเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนทีนี้พอมาดูฝั่งโลกของบล็อกเชน DTIO ก็คือตัวที่เข้ามาทำหน้าที่เดียวกันนี้เลยครับมันเข้ามาจัดระเบียบให้โลกคริปโตมีมาตรฐานการระบุตัวตนเทียบเท่ากับสถาบันการเงินดั้งเดิมเลยครับเป้าหมายหลักๆของมาตรฐาน ISO ตัวนี้มีอยู่3อย่างครับ1คือช่วยเพิ่มความโปร่งใส2คือเอาไว้จัดหมวดหมู่ประเภทของสินทรัพย์และ3คือการสร้างการระบุตัวตนทางดิจิทัลที่ไม่ซ้ำกันเลยมันเข้ามาช่วยปัดเป่าความคลุมเครือในโลกคริปโตให้กลายเป็นระบบที่ใครๆก็ตรวจสอบได้ครับมาถึงส่วนที่3ครับเรามาดูกลไกการทำงานของมันกันว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการแยกประเภทสินทรัพย์ดิจิทัลที่ซับซ้อนพวกนี้เคยมีคำถามแบบนี้ผุดขึ้นมาในหัวไหมครับเวลาเจอโปรเจกต์ใหม่ๆสรุปเจ้านี่มันคือโทเค็นหรือว่าเป็นเหรียญหรือจริงๆแล้วเป็น stable coin คำถามนี้สะท้อนความสับสนในตลาดปัจจุบันได้ดีมากครับและนี่แหละคือปัญหาที่กรอบการทำงานของ DTI เข้ามาช่วยแก้ได้อย่างตรงจุดเลยพอเรามีมาตรฐานตัวนี้ปุ๊บมันก็จะเข้ามาจัดการหั่นแบ่งสินทรัพย์ที่เคยปะปนกันมั่วไปหมดให้แยกออกเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจนครับอย่างเช่นส่วนนี้คือคริปโตทั่วไปที่มีความผันผวนนะส่วนนี้คือกลุ่ม stable coin หรือส่วนนี้คือสินทรัพย์ประเภทอื่นๆมันคือการเอาสิ่งที่เคยยุ่งเหยิงมาจัดลงกล่องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับกลไกในการคัดกรองของเขาก็เป็นขั้นเป็นตอนและมีเหตุผลมากครับสเต็ปแรกระบบจะตรวจสอบก่อนเลยว่าพื้นฐานของสินทรัพย์นั้นคือโทเค็นหรือว่าเป็นคอยจากนั้นสเต็ปที่2ก็จะไปดูสถานะของเครือข่ายครับว่าสินทรัพย์นั้นรันอยู่บนบล็อกเชนของตัวเองแบบ native หรือว่าไปอาศัยอยู่บนเชนของคนอื่นการแยกย่อยแบบนี้แหละครับที่ทำให้เขาสามารถระบุตัวตนของสินทรัพย์อย่าง Pi Network ได้อย่างแม่นยำและถูกต้องที่สุดคราวนี้ลองถอยหลังมามองภาพกว้างกันในส่วนที่4ครับทำไมมาตรฐานสากลถึงมีความสำคัญนักในระดับมวลรวมสาเหตุก็มาจากตัวเลขนี้เลยครับตลอด10ปีที่ผ่านมาวงการคริปโตโตไวมากๆผลที่ตามมาก็คือเรามีสินทรัพย์ดิจิทัลเกิดใหม่เป็นพันๆรายการกระจายไปหมดโดยไม่มีมาตรฐานกลางเลยลองนึกภาพว่าคุณเป็นสถาบันการเงินที่ต้องมานั่งตรวจสอบเรื่องพวกนี้สิครับถือเป็นฝันร้ายในการจัดการข้อมูลเลยล่ะครับถ้าเราเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆเมื่อก่อนเราอาจจะเจอกับกฎเกณฑ์ของแต่ละประเทศที่กระจัดกระจายบางที่ก็เข้มงวดบางที่ก็ละหลวมแต่การเปลี่ยนมาใช้มาตรฐานสากลที่เป็นหนึ่งเดียวอย่าง ISO หมายความว่าทุกคนทั่วโลกกำลังหันมาใช้กติกาและภาษาเดียวกันครับซึ่งความมีเอกภาพระดับโลกแบบนี้มันย่อมมีประสิทธิภาพมากกว่ากฎหมายที่แยกย่อยตามแต่ละพื้นที่อย่างแน่นอน
แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ เรามาวิเคราะห์กันแบบตรงไปตรงมาถึงผลกระทบที่แท้จริงที่จะเกิดขึ้นกับระบบนิเวศ ตรงนี้อยากให้ทุกคนมองตามความเป็นจริงนะครับ ด้านซ้ายคือสิ่งที่ DTI เป็น มันคือกลไกสำหรับจัดหมวดหมู่และสร้างความโปร่งใสครับ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นทางด้านขวา นั่นคือมันไม่ใช่เครื่องรางที่จะมาการันตีความสำเร็จ หรือเป็นตัวดันมูลค่าตลาดให้พุ่งปรี๊ดโดยอัตโนมัติ การได้รหัสนี้คือการได้โครงสร้างพื้นฐานที่ดี ไม่ใช่การการันตีความมั่งคั่งแต่อย่างใดครับ แต่ถึงอย่างนั้นถ้าระยะยาวแล้วก็ผลกระทบของมันถือว่ามหาศาลครับ การเชื่อมโยงกับมาตรฐานระดับโลก คือการยกระดับโครงสร้างให้มีความเป็นระบบระเบียบมากขึ้น เป็นการก้าวเข้าสู่ความโปร่งใสระดับสากล และที่สำคัญที่สุดมันทำให้สินทรัพย์เหล่านี้พร้อมที่จะทำงานร่วมกันกับระบบการเงินในวงกว้างได้อย่างไร้รอยต่อ นี่แหละครับคือพัฒนาการของการเติบโตในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล ทิ้งท้ายกันในวันนี้ด้วยคำถามชวนคิดครับ การจัดมาตรฐานระดับโลกจะเข้ามากำหนดหน้าตาและอนาคตของระบบนิเวศบล็อกเชนในวงกว้างได้อย่างไร ลองคิดดูนะครับว่าถ้าโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ถูกนำมาใช้ทั่วโลก เส้นแบ่งระหว่างการเงินแบบดั้งเดิมกับโลกดิจิทัลอาจจะเลือนลางจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยก็ได้ครับ น่าตื่นเต้นมากที่เราได้เห็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเจาะลึกข้อมูลด้วยกัน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วย หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ